ลึกลงไปใต้ชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาเหนือแผ่นเปลือกโลกขนาดเล็กที่ชื่อว่าฮวนเดฟูกากำลังมุดตัวสู่ชั้นเนื้อโลกและภาพถ่ายคลื่นไหวสะเทือนเปิดเผยว่าแผ่นเปลือกโลกนี้กำลังฉีกขาดและแตกสลายออกเป็นชิ้นๆท่ามกลางความกดดันมหาศาลรอยแผลปริศนาขนาดใหญ่ที่ฉีกกว้างกว่า150 เมตรที่อยู่ลึกลงไปในชั้นเนื้อโลกนี้อาจจะเป็นระเบิดเวลาที่รอการปลดปล่อยมหาภัยพิบัติสึนามิและแผ่นดินไหวระดับเมกะตันคลิปนี้จะพาทุกคนดำดิ่งลงสู่ใต้พื้นพิภพเพื่อค้นหาความจริงของรอยแยกมรณะนี้กันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับโลกประกอบไปด้วยแผ่นธรณีภาคขนาดใหญ่และเล็กเชื่อมต่อกันกว่า15แผ่นหนึ่งในแผ่นขนาดเล็กทางตะวันออกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกคือแผ่นไมโครเพดฮวนเดฟูกาแผ่นฮวนเดฟูกาเป็นตัวสำคัญที่สร้างแนวปะทะที่เรียกว่าเขตมุดตัวแคสเคเดียทอดยาวตั้งแต่ตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาไปจนถึงรัฐบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดาในอดีตรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกเกิดการขยับตัวอย่างรุนแรงส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ระดับ 9.0 แมกนิจูดพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ถล่มเมืองฮิโรชิมาหลายหมื่นลูกรวมกันซึ่งระเบิดปรมาณูลิตเติ้ลบอยที่ถล่มฮิโรชิมานั้นมีอนุภาคทำลายล้างเทียบเท่ากับระเบิด TNT 15 กิโลตันดังนั้นแรงสั่นสะเทือนอย่างมากนี้จึงก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่เดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นเหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับหมู่บ้านชายฝั่งโดยที่ชาวญี่ปุ่นในยุคนั้นไม่รู้ต้นกำเนิดของคลื่นยักษ์จนถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นสึนามิกำพร้าตำราเรียนธรณีวิทยาอธิบายว่าแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรที่เย็นและมีความหนาแน่นสูงจะเลื่อนมุดลงไปใต้แผ่นทวีปอย่างเป็นแผ่นเดียวกันราวกับสายพานลำเลียงแต่การศึกษาล่าสุดจากเครือข่าย Seismic Imaging เผยให้เห็นว่าแผ่นฮวนเดฟูกาไม่ได้มุดลงไปในแบบแผ่นแข็งชิ้นเดียวนักวิจัยเปรียบเทียบกระบวนการนี้ว่าเป็นหายนะรถไฟชนกันแบบภาพสโลโมชันเมื่อส่วนหน้าของแผ่นเปลือกโลกมุดลงไปในชั้นแมนเทิลที่ร้อนจัดมันเริ่มบิดเบี้ยวอ่อนตัวและฉีกขาดแตกสลายออกเป็นชิ้นๆภาพถ่ายความเร็วคลื่นไหวสะเทือนแบบ3มิติแสดงให้เห็นเขต low velocity หรือเขตที่มีความเร็วคลื่นแผ่นดินไหวต่ำเขตนี้มีความหนาถึง 50-100 กิโลเมตรแทรกตัวอยู่ใต้ไมโครเพดซึ่งชี้ให้เห็นถึงการสะสมตัวของมวลแอสติโนสเฟียร์ที่ร้อนและลอยตัวได้ง่ายมวลเหล่านี้ซึมแทรกขึ้นมาตามรอยแตกของแผ่นเปลือกโลกส่งผลให้เกิดภูเขาไฟในจุดที่ไม่ควรจะเกิดตามทฤษฎีรอยต่อปกติและการที่แผ่นเปลือกโลกแตกเป็นชิ้นเล็กๆทำให้การกระจายตัวของความเครียดใต้ดินซับซ้อนขึ้นซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการพยากรณ์และการเตรียมรับมือแผ่นดินไหวในอนาคตการค้นพบความจริงเกี่ยวกับแผ่นดินไหวระดับเมกะในอดีตนั้นอาศัยการรวบรวมหลักฐานทางธรณีวิทยาบันทึกทางประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าของชนเผ่าพื้นเมืองตามแนวชายฝั่งของรัฐวอชิงตันและรัฐโอเรกอนมีปรากฏการณ์ป่าผีซึ่งเป็นซากต้นซีดาสีเทาซีดที่ยืนต้นตายเป็นบริเวณกว้างนักวิทยาศาสตร์ใช้ศาสตร์แห่งเดนโดรโคโนโลจีหรือการหาอายุจากวงปีต้นไม้ก็พบว่าต้นไม้เหล่านี้ตายลงพร้อมกันอย่างฉับพลันในฤดูหนาวของปี 1699 ถึง 1700 สาเหตุเกิดจากแผ่นดินทรุดตัวลงหลายฟุตอย่างกระทันหันทำให้น้ำเค็มจากมหาสมุทรทะลักเข้าท่วมรากต้นไม้ข้อมูลนี้สอดคล้องกับบันทึกการเก็บภาษีและสมุดจดบันทึกของซามูไรในยุคเอโดะของญี่ปุ่นซึ่งระบุถึงเหตุการณ์สึนามิกำพร้าที่พัดถล่มชายฝั่งในวันที่ 26 มกราคม ปี 1700 นอกจากนี้ชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันตามแนวชายฝั่งแคสเคเดียมีเรื่องเล่าสืบทอดกันมาเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างทันเดอร์เบิร์ดและเวล
โดย Thunderbird คือนกสายฟ้าขนาดยักษ์ตามความเชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งในตำนานการขยับปีกแต่ละครั้งของมันนั้นจะทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องและทำให้ภูเขาสั่นสะเทือนซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนแผ่นดินไหวส่วนด้านเวลก็คืออสุรกายวาฬยักษ์ผู้ทรงพลังแห่งท้องทะเลเป็นสัญลักษณ์แทนมหาสมุทรเมื่อนกยักษ์โฉบลงมาจับวาฬการดิ้นรนต่อสู้ของทั้งคู่ทำให้ผืนน้ำในมหาสมุทรลดระดับลงอย่างรวดเร็วก่อนจะม้วนตัวกลับมาเป็นคลื่นยักษ์กวาดล้างหมู่บ้านชายฝั่งซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันตีความว่าตำนานนี้ก็คือบันทึกเหตุการณ์แผ่นดินไหวระดับเมกะทรัสต์และคลื่นยักษ์สึนามิที่เกิดขึ้นจริงในปี 1700 นั่นเองการผสานกันของวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์นั้นยืนยันว่าเขตมุดตัวแคสเคเดียเคยปลดปล่อยพลังทำลายล้างมหาศาลมาแล้วแผ่นฮวนเดฟูกามุดตัวลงใต้แผ่นอเมริกาเหนือด้วยอัตราเฉลี่ยประมาณ 3-4 เซนติเมตรต่อปีในสเกลเวลาของทางธรณีวิทยาความเร็วระดับนี้กักเก็บพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้บริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกไม่ได้เลื่อนไหลอย่างราบรื่นเสมอไปบางส่วนเกิดการล็อกติดกันทำให้เกิดความเครียดสะสมในชั้นหินต่อเนื่องหลายร้อยปีเมื่อความเครียดเกินกว่าที่หินจะรับได้มันจะดีดตัวกลับอย่างรุนแรงตามทฤษฎีการยืดหยุ่นของหินปลดปล่อยพลังงานเป็นแผ่นดินไหวขนาด 8 หรือ 9 แมกนิจูดซึ่งหลายคนอาจจะมองครับว่าตัวเลขแมกนิจูดแตกต่างกันเพียงหน่วยเดียวนั้นน้อยแต่ความจริงแผ่นดินไหวขนาด 9.0 แมกนิจูดจะมีพลังงานมากกว่าแผ่นดินไหวขนาด 8.0 แมกนิจูดถึง 32 เท่าตามมาตราโมเมนต์แมกนิจูดการมุดตัวต่อเนื่องตลอดหลายล้านปีเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างภูเขาไฟเมื่อแผ่นเปลือกโลกมุดลึกลงไปความร้อนและความดันทำให้เกิดการหลอมละลายกลายเป็นแมกมาดันตัวขึ้นสู่ผิวโลกกระบวนการนี้ก่อกำเนิดเป็นเทือกเขาไฟคาสเคดทอดยาวเป็นแนวชายฝั่งโดยเทือกเขานี้ประกอบไปด้วยภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงอย่างเมาท์เซนต์เฮเลนและเมาท์เรเนียงานวิจัยในปี 2019 อาศัยข้อมูลจากเครือข่ายสถานีวัดแผ่นดินไหวพบว่าลึกลงไปในเนื้อโลกมีรอยฉีกขาดขนาดมหึมาลึกประมาณ150กิโลเมตรในส่วนของแผ่นฮวนเดฟูกาที่จมลงไปแล้วรอยแผลเป็นขนาดยักษ์นี้เป็นช่องทางให้มวลเนื้อโลกที่ร้อนจัดไหลทะลักขึ้นมากระบวนการนี้นำไปสู่การเกิดภูเขาไฟที่มีลักษณะผิดแผกไปจากแนวรอยต่อปกติเช่นบริเวณไฮลาวาเพลนส์การฉีกขาดของแผ่นเปลือกโลกยังส่งผลให้ความเค้นและความเครียดมีการกระจายตัวที่ซับซ้อนขึ้นนักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าชิ้นส่วนของแผ่นฮวนเดฟูกาอาจแตกออกเป็นไมโครเพลทขนาดเล็กๆซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมการเกิดแผ่นดินไหวในอนาคต95%ของเหตุการณ์แผ่นดินไหวบนโลกมีความสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกโดยภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือครอบคลุมเมืองใหญ่อย่างเมืองซีแอตเทิลเมืองพอร์ตแลนด์และเมืองแวนคูเวอร์ซึ่งเขตมุดตัวแคสเคเดียก็ถือเป็นภัยคุกคามทางธรรมชาติขั้นสูงสุดในพื้นที่นี้ผู้เชี่ยวชาญใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์คาดการณ์ว่าหากเกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.0 ขึ้นอีกครั้งแรงสั่นสะเทือนจะทำลายโครงสร้างพื้นฐานและอาคารบ้านเรือนอย่างรุนแรงโครงสร้างในซีแอตเทิลเคยได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวขนาดย่อมกว่าอย่างแผ่นดินไหวนิสควอลลีในปี 2001 มาแล้วแผ่นดินไหวครั้งใหม่จะกระตุ้นให้เกิดสึนามิซัดถล่มแนวชายฝั่งในไม่กี่นาทีก่อนเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปสร้างความเสียหายในระดับโลกดังนั้นหน่วยงานท้องถิ่นต้องเร่งสร้างอาคารหลบภัยสึนามิและปรับปรุงมาตรฐานการก่อสร้างเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอดีตแผ่นฮวนเดฟูกาเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของแผ่นเปลือกโลกโบราณขนาดยักษ์ชื่อว่าแผ่นฟารัลลอนที่เคยครอบคลุมมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกปัจจุบันแผ่นฟารัลลอนเกือบทั้งหมดได้มุดตัวและหลอมละลายหายไปใต้ทวีปอเมริกาเหนือเหลือเพียงเศษซากเล็กๆอย่างแผ่นฮวนเดฟูกาแผ่นริเวล่าและแผ่นโคโคสทางซีกโลกใต้มีแผ่นนัสกาที่กำลังมุดตัวลงใต้แผ่นอเมริกาใต้การมุดตัวนี้สร้างแนวเทือกเขาแอนดิสและก่อให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดในโลกที่ประเทศชิลีซึ่งก็คือแผ่นดินไหวที่เมืองบัลดิเบียประเทศชิลีในปี 1960 ซึ่งถือเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้ด้วยขนาด 9.5 แมกนิจูดโครงการระดับชาติอย่าง EarthScope และ Cascadia Initiative ได้ติดตั้งเครือข่ายสถานีวัดแผ่นดินไหวแบบสะเทินน้ำสะเทินบก
ทอดยาวตั้งแต่ก้นมหาสมุทรไปจนถึงแผ่นดินใหญ่เครื่องวัดแผ่นดินไหวใต้สมุทรถูกหย่อนลงสู่ก้นทะเลเพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของโลกข้อมูลคลื่นไหวสะเทือนนับแสนชุดถูกส่งเข้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อทำการวิเคราะห์ย้อนกลับและสร้างภาพจำลอง3มิติของโครงสร้างเนื้อโลกเทคโนโลยีนี้ทำงานคล้ายกับการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในทางการแพทย์โดยระบบนี้ทำให้มองทะลุเปลือกโลกที่หนาทึบลงไปเห็นรอยฉีกขาดเห็นความเคลื่อนไหวของแมกมาและความบิดเบี้ยวของแผ่นฮวนเดฟูกาได้อย่างชัดเจนข้อมูลที่ได้จากการสำรวจช่วยให้นักวิจัยสามารถพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่มีความแม่นยำสูงขึ้นเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่กำลังก่อตัวอยู่ใต้เปลือกโลกปัจจุบันระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวล่วงหน้าอย่างเช็คอเลิร์ตบริเวณชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาสามารถแจ้งเตือนประชาชนผ่านโทรศัพท์มือถือได้ก่อนที่คลื่นแผ่นดินไหวจะเดินทางมาถึงในเวลาไม่กี่วินาทีไปจนถึงหลักนาที